เช้านี้เรามากินข้าวย่ำกันค่ะทุกคนไม่ต้องทำเองนะคะเพราะว่ามันไล่เหลืองเลือกเกินไปเสือเลยค่ะ115 บาทข้าวย่ำผักตายแต่ถ้าผักอื่นเขาน่าจะเรียกย่ำข้าวนะทุกคนนะนี่เลยค่ะมีตักข้าวไส้แล้วกับปลาคั่วเผาคั่วค่ะทุกคนมีผักใบเขียวไล่อย่างก็รวมกันแล้วก็หั่นฟ้อยๆค่ะมีลูกม่วงซับมั่งค่ะแล้วแต่ใครเจ้าไหนเขาใส่อะไรค่ะไล่อย่างมากมีผัดกะหมี่ใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยพริกป่นเข้าไปเยอะๆแล้วแต่ใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะคะเลือกได้บอกได้ค่ะเลยราดด้วยน้ำเคยนะคะทุกคนน้ำเคยเนี่ยแล้วแต่เจ้าด้วยนะบางเจ้าทำหวานบางเจ้าทำเค็มแล้วแต่สไตล์ของแม่ค้าคนไหนค่ะเสร็จแล้วเราก็มาแก้กินกันที่บ้านเลยค่ะวันนี้เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟค่ะคลุกแบบนี้เลยค่ะแล้วราดน้ำเคยค่ะอย่าลืมตามด้วยไข่ท้องฟองนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราไม่ถึงโปรตีนค่ะทุกคนโอเคนะคะมากินกันได้เลยเจอกันไว้คลิปหน้าค่ะ